อันนี้เราไม่ได้ซื้อมานะคะน้ำจิ้มแม่หนูทำเองโอเคค่ะอร่อยไหมคะแล้วเมื่อกี้เราหากันมาดูสดๆร้อนๆเลยนะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดราดเลยค่ะว้าวอร่อยเลยนี่ค่ะแล้วก็มีอะไรอีกคะในนั้นมีอะไรอีกคะนี่กุ้งนี่ขากุ้งนะคะปล่อยกินอะไรเสร็จแล้วแล้วก็เราก็จะไปเล่นน้ำกันเลยค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย